วัสดีค่ะวิดีโอสอนร้อยลูกปัดนะคะวิดีโอนี้จะมาสอนร้อยลูกปัดเป็นดอกไม้นะคะอันนี้จะตกแต่งให้เป็นต่างหูขึ้นมาค่ะเนี่ยค่ะเราจะทำดอกไม้2 ดอกแบบนี้นะคะพอดีมีคอมเมนต์เข้ามาจากแฟนเพจค่ะบอกว่าอยากให้สอนดอกไม้แบบนี้ก็คือเขาจะเอาไปตกแต่งเป็นสร้อยคอนะคะถ้าจะร้อยไปตกแต่งเป็นสร้อยคอแนะนำว่าใช้เม็ดขนาด2 มิลเล็กๆแบบนี้ค่ะก็คือลายดอกไม้ก็จะมีลายนี้ค่ะไม่แน่ใจว่าพอจะเอาไปใช้ได้ไหมถ้าอยากจะไปร้อยคู่กับสร้อยคอใช้เม็ดเล็กๆ2 มิลแบบนี้ก็จะดูสวยกว่านะคะอย่างสีแดงนี่คือขนาด4 มิลค่ะสีชมพูเป็น3 มิลแต่วิธีทำคือทำเหมือนกันเลยนะคะแค่ไซส์ขนาดลูกปัดต่างออกไปนะคะเนี่ยค่ะเปรียบเทียบให้ดูว่าเม็ดใหญ่ขึ้นดอกก็จะใหญ่ตามนะคะใช้ไซส์อะไรร้อยก็ได้แล้วแต่ชิ้นงานที่เรานำไปใช้เลยนะคะอุปกรณ์ใช้ลูกปัดเม็ดทรายขนาด3 มิลค่ะแล้วก็8 มิล1 เม็ดนะคะเอ็นเราจะใช้เบอร์25ค่ะให้เราตัดเอ็นมาเส้นหนึ่งสัก80 เซนนะคะเริ่มต้นค่ะให้เราร้อยลูกปัดลงไป6 เม็ดค่ะร้อยลงมา6 เม็ดให้เราสวนเม็ดบนสุดลงมานะคะมันก็จะกลายเป็นวงกลม6แบบนี้นะคะต่อไปเส้นทางซ้ายใส่4 เม็ดสวนลงมาค่ะสวนเม็ดบนสุดที่เราใส่ทางซ้ายนะคะเมื่อสวนลงมาแล้วเส้นทางขวาเราก็ร้อยข้ามไปด้านข้าง1 เม็ดนะคะมันจะกลายเป็นวงกลม5นะคะตรงนี้ต่อไปเราจะใส่ทางซ้าย3 เม็ดค่ะแล้วก็ส่วนเม็ดที่3ลงมาค่ะก็จะออกมาเป็นวงกลม5เหมือนกันนะคะตรงนี้เส้นทางขวาร้อยไปด้านข้าง1 เม็ดนะคะซ้ายก็ใส่3 เม็ดเหมือนเดิมค่ะแล้วก็สวนเม็ดที่3ลงมานะคะเมื่อสวนลงมาเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไปด้านข้างนะคะ1 เม็ดเราจะทำแบบนี้ทุกครั้งนะคะจากนั้นซ้ายก็ใส่3 เม็ดเหมือนเดิมสวนลงมาก็คือเราจะทำเป็นวงกลม5ไปรอบๆในวงกลม6นะคะใส่3 เม็ดสวนลงมาค่ะพอถึงตรงนี้วงกลมจะมาเจอกันให้เราร้อยสอดเอ็นข้ามขึ้นไป2 เม็ดนะคะเม็ดที่1และเม็ดที่2ตรงนี้นะคะตอนนี้อยู่ในเอ็น3 เม็ดให้เราใส่แค่2 เม็ดค่ะเพราะว่าเราต้องการวงกลม5นะคะสวนลงมาเลยค่ะเส้นทางขวานะคะให้เราร้อยไปด้านข้าง1 เม็ดค่ะเส้นทางขวาจากนั้นใส่ทางซ้าย5 เม็ดนะคะสวนเม็ดที่5ลงมาค่ะก็จะออกมาเป็นวงกลม7 เม็ดนะคะตรงนี้ต่อไปใช้เส้นทางขวาร้อยไป2 เม็ดค่ะฝั่งซ้ายก็ใส่ลงไป4 เม็ดนะคะฝั่งซ้ายจะเป็นฝั่งใส่เม็ดค่ะฝั่งขวาเป็นฝั่งร้อยสอดเอ็นข้ามไปด้านข้างนะคะเมื่อสวนลงมาแล้วเส้นทางขวาก็ทำเหมือนเดิมค่ะร้อยไปด้านข้าง2 เม็ดนะคะ
ซ้ายก็ใส่4 เม็ดเหมือนเดิมค่ะสวนเม็ดที่4ลงมาเมื่อสวนลงมาเส้นทางขวาร้อยไปด้านข้าง2 เม็ดทุกครั้งค่ะเราจะทำวงกลม7แบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบวงเลยนะคะมันจะออกมาเป็นวงกลม7ทุกวงนะคะตรงนี้วิธีทำเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะซ้ายใส่4 เม็ดสวนลงมาขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไปนะคะตรงนี้วงกลมมาเจอกันค่ะทางขวาจะร้อยสอดเอ็นข้ามไป3ค่ะตรงนี้ในเอ็นมีอยู่4 เม็ดเราต้องการวงกลม7ให้เราใส่ทางซ้ายลงมาแค่3 เม็ดนะคะ4ข้างล่างบวกข้างบน3ก็จะออกมาเป็นวงกลม7นะคะแถวนี้เป็นวงกลม7ทั้งแถวเลยนะคะต่อไปค่ะเราจะทำแถวถัดไปนะคะให้เราใส่ทางซ้าย4 เม็ดค่ะเราจะขึ้นแถวใหม่แล้วนะคะใส่ทางซ้าย4 เม็ดสวนลงมาจะกลายเป็นวงกลม5ค่ะตรงนี้จากนั้นเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไปด้านข้างแค่1 เม็ดนะคะแถวนี้ซ้ายใส่เม็ดเหมือนเดิมใส่แค่3ค่ะเพราะว่าเราต้องการวงกลม5นะคะเมื่อสวนลงมาจะกลายเป็นวงกลม5ค่ะตรงนี้สวนลงมาแล้วเส้นทางขวาทำเหมือนเดิมค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไปนะคะ1 เม็ดค่ะซ้ายก็ใส่3 เม็ดค่ะส่วนเม็ดที่3ลงมาค่ะเราจะทำเหมือนเดิมแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุดแถวเลยนะคะเส้นทางขวาเป็นฝั่งร้อยสอดเอ็นข้ามไป1 เม็ดทุกครั้งเส้นทางซ้ายเป็นฝั่งใส่3 เม็ดสวนลงมาทุกครั้งที่สวนลงมาฝั่งขวาร้อยสอดเอ็น1 เม็ดเสมอค่ะแถวนี้ทำเหมือนเดิมเลยค่ะร้อยไปเรื่อยๆเลยค่ะเส้นทางขวาอย่าลืมร้อยสอดเอ็น1 เม็ดนะคะพอวงกลมมาเจอกันตรงนี้เส้นทางขวาเราจะร้อยสอดเอ็นข้ามไป2นะคะแล้วเราจะใส่แค่2 เม็ดค่ะปิดท้ายเลยค่ะจับมัดให้แน่นๆเลยนะคะตรงนี้เอ็นทั้ง2 เส้นนี้ให้เราร้อยเก็บเอ็นก่อนนะคะอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะวิธีร้อยเก็บเอ็นก็ร้อยซิกแซกไปมาตามลูกปัดเลยค่ะร้อยไปทางไหนก็ได้นะคะคือเราต้องการร้อยเก็บเอ็นให้แน่นๆก่อนแล้วเราค่อยตัดทิ้งนะคะจากนั้นให้เราดึงเอ็นเส้นใหม่มาค่ะแล้วก็ร้อยเม็ดเล็กลงไป1 เม็ดค่ะจากนั้นให้ร้อยเม็ด8 มิลลงไปกับเอ็นทั้ง2 เส้นนะคะให้มันออกมาเป็นแบบนี้นะแล้วก็ร้อยเม็ดเล็ก2 เม็ดค่ะร้อยไปกับเอ็นทั้ง2 เส้นเลยค่ะจับดอกไม้คว่ำลงแบบนี้นะคะแล้วก็ร้อยจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะคะเราจะทำส่วนของเกสรแบบนี้ค่ะจับเอ็นแยกออกมาร้อยไปทางซ้าย2 เม็ดค่ะเอ็นอีกเส้นร้อยไป3 เม็ดค่ะเมื่อร้อยมาแบบนี้แล้วเอ็นมันจะอยู่ในลูกปัด2 เม็ดนะคะ
แล้วค่ะเอ็นก็จะอยู่ด้านในลูกปัด2เม็ดแบบนี้นะให้เราใส่ทางซ้ายลงไปค่ะ2เม็ดค่ะส่วนเม็ดที่2ลงมานะคะเมื่อส่วนลงมาแล้วใช้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป2เม็ดตามที่จุดกระพริบสีเขียวเลยนะคะร้อยสอดเอ็นไปให้ถูกเม็ดนะแล้วก็ใส่แค่1เม็ดส่วนลงมาค่ะเส้นทางซ้ายใส่ห่วงลงไปก่อนอันนึงนะคะงานที่เราต้องการเอาไปประดับนะคะเราจะใส่ห่วงไว้แบบนี้ก่อนนะคะเอ็นเส้นทางขวาให้ร้อยสอดเอ็นข้ามไป2ค่ะและเอ็นเส้นทางซ้ายร้อยลงมา1เม็ดค่ะตรงนี้เอ็นก็จะมาเจอกันนะคะให้เราจับมัดให้แน่นๆเลยค่ะเนี่ยค่ะดอกไม้ก็จะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะต่อไปเอ็นทั้ง2เส้นนี้ทำเหมือนเดิมค่ะร้อยเก็บเอ็นนะคะร้อยซิกแซกไปมาทางไหนก็ได้นะคะร้อยเก็บเอ็นให้เรียบร้อยแล้วเราค่อยตัดทิ้งนะคะแบบนี้คือลายจะแน่นๆไม่หลุดแน่นอนนะคะได้แล้วค่ะก็จะเป็นดอกไม้ประมาณนี้นะคะเราจะเอาไปตกแต่งอะไรก็ได้แต่อันนี้เดี๋ยวจะลองทำเป็นต่างหูดูนะคะแต่งเป็นต่างหูแบบนี้ค่ะให้เราเอาสร้อยที่เขาขายเป็นเม็ดแบบนี้นะคะตามร้านขายลูกปัดจะมีขายนะคะสร้อยเป็นเม็ดแล้วเราก็ตัดขนาดขึ้นมาสัก2เส้นค่ะความยาวสั้นแล้วแต่เราชอบเลยนะคะแล้วก็ใส่อะไรต่างหูใส่ไข่มุกลงไปเม็ดหนึ่งตกแต่งให้มันดูสวยงามนะคะเนี่ยค่ะก็จะออกมาเป็นต่างหูน่ารักแบบนี้ค่ะอุปกรณ์ที่ทำเราสามารถหาซื้อได้ใน Lazada นะคะอย่างลูกปัด3มิลลูกปัดเม็ดทรายมีขายเยอะแยะเลยค่ะราคาไม่แพงนะคะหรือจะเป็นพวกเอ็นร้อยต่างหูอะไรก็มีขายนะคะคลิปจบแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ